ดูเป็นจ้ามีคนถ่ายต้นมะม่วงมีคนถ่ายต้นมะม่วงจ้าอันนี้คือมะม่วงจ้ามะม่วงเล็กๆโอ้ไปจะเอาไปลักกินค่ะวะว่าถ่ายให้หนูบ้างนี่อยู่กับมะม่วงเนี่ยเราไม่ทำอะไรเราก็ถ่ายแต่มะม่วงนี่นะไม่น่าให้มันอยู่ใกล้ๆมะม่วงคุณเห็นไหมว่ามันมีมะม่วงข้างบนก็จะเป็นต้นมะพร้าวพระอาทิตย์กำลังส่องแสง